พวกเด็กเพื่อนบ้านอยู่หน้าวัดนั่นมันมาจากไหนต่อจากไหนบ้างก็ไม่รู้แต่มาเหมือนปล่อยหมาเข้าฐานมันอยู่ในนั้นนะเขามาเรียกมาดูพวกนี้ใครใหญ่เลยเจ้านะเหมือนปล่อยหมาเข้าฐานนะพอกินอิ่มแล้วก็ขับขี่จักรยานวิ่งเพ่นพ่านเราไปเห็นตอนเย็นเมื่อวานมันไม่แท้เลยนะพวกนี้นะเด็กมาจากไหนก็ไปรู้ว่ากองมันกินอยู่เนี่ยเหมือนปล่อยหมาเข้าฐานมันนะกินแล้วออกเพ่นพ่านดูไม่ได้นะพวกนี้มันเคยอยู่ในโลกจมอยู่ในโลกมันไม่เคยเห็นของดีเยอะเท่ากันใหญ่นะมาจากที่ไหนกันบ้างไปตีเกาะประชุมหรือออกทำวิธีกระจายเสียงแถวนี้ให้มานี่หมดพวกเด็กมากินแล้วตัวเหมือนปล่อยหมาเข้าฐานกินแล้วก็ให้ขี่จักรยานวิ่งเพ่นพ่านนะไม่มีแบบมีฉบับอะไรดูไม่ได้เลยนะมันเป็นยังไงพวกนี้แล้วเธอมากเที่ยวตั้งแต่มาจากไหนก็ไม่รู้นะมากองกันกินอยู่ตามแถวนี่กินแล้วก็เพ่นพ่านมองไปดูไม่ได้เลยเมื่อวานเราไปไล่จี้เอาตอนกำลังจะมืดเขาออกไปยังเพ่นพ่านมันอะไรเลือดเธอจริงๆพวกเนี่ยมาขี้เสพวัดกันหมดนะเด็กมันสำคัญมากนะจักรยานเต้นกลางแถวมากินกันตื่นขึ้นอยู่ที่มันจะเลือกอะไรสักมาหากินเฉยๆนะแล้วมาหากินกันแบบปล่อยหมาเข้าฐานด้วยนะโอ้ยมุมมาดูไม่ได้นะโทษทำไมเลือกเธอมาพวกนี้ลูกใครพ่อใครแม่ใครดูกันบ้างสิมันเป็นยังไงแล้วเขาเอาจริงไอ้ฟังอย่าหาว่าบุตรหาปุราปานิโกเรติชาอรังเลวะเมวะอิโตอินาเปตานังมุปะปะติปิจิตังปฏิตังตุมหังทิพุเมวะสมิจฉาตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภวตุมัตตารายโยสุขีทีคายุโกภวะพระอิวะคณสีลิสนิจังพุทธาปจายิโนยัตตาโรธรรมาวัฏานเตอายุวันโนสุขังภะลังภาวะตุสาพมังคลังพระราคันตุสาภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภะวันตุเตสาธุวันภูมิภาคมีนาชาจะให้มาฝันกันนั้นพระที่ไหนเราเป็นสันสละเขาเข้ามาชาที่ประจำชาติมาเยอะการที่จะสันดูแลชา
ายเช็คประจำเดือนเจ้าค่ะ อืม แล้วนี่ที่น้องเขาที่ธนาคารเขาฝากมาถวายด้วยค่ะ อืมเนี่ยเอาเอาเออวันพรุ่งนี้เช้าจะให้พระทางพระทางวัดนานาชาติมาฉันกันที่นี่ก็มาจำนวนมากพระในวัดนี้หรือนอกนั่นก็ฉันกันศาลาใหญ่อันนี้เราไปพระนานาชาติส่วนมากจะให้ฉันที่นี่ดูแลกันที่นี่ เพราะวันพรุ่งนี้คนจะมากนะตอนเช้าพรุ่งนี้นะดูว่าจะฉัน อาจจะมาตอนเย็นมานี่ เนี่ยวัดนานาชาติมีเยอะพระเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชา เราเคยไปแล้ว วัดนานาชาตินี่ดูมันเคยไป2 หนหรือ3 หนพอพาเหล่านั้นล่ะไปนิมนต์เราไปอุบลนุ่งตามไปนิมนต์เข้ามาวัดนานาชาติจะมีที่ไหนบ้างแล้วจำไม่ได้จำได้แต่ที่นั่นเหมาะสมมากวัดนานาชาติเป็นดงเหมาะสมดี คนจะเริ่มมาก ตั้งแต่เย็นวันนี้ไปละมากวันพรุ่งนี้ที่27ใช่ไหมนั่นแหละจำมากเต็มที่27 28มาก สมจะเคลื่อนเวลาไหนก็เราก็เปิดโอกาสให้แล้วนะครับผมนี่จะเคลื่อนลงไปนู่นเมื่อไหร่เราก็เปิดโอกาสให้แล้วแล้วแต่ความเหมาะสมที่ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วว่ามันนะครับทำบุญญาทั้งฝึกติดค่อนข้างมาด้วยดีทุกอย่างเวลาไปก็ไปสะดวกง่ายนิดเดียวเวลาก็ไปสงบไปเลยนะเวลาติดเพื่อฝึกอบรมแล้วสำคัญตรงนี้ถ้าไม่ฝึกอบรมโอ้โหมันยื่นมันยืดตกเพื่องานตกเตียงไปไม่ได้สติหรือไม่มีสติควบคุมใจก็เป็นแบบนั้นแหละมีสติเรื่อยดีทุกสิ่งทุกอย่างสติควบคุมได้ดีแล้วอยู่เรียบไปเรียบเลย คือจิตนี่นะเราจะเป็นข้อเทียบเทียงจิตที่ไม่มีสติควบคุมมันเหมือน คนเสียสติเขาไปนั่งทำอะไรของเขาอยู่ในสี่แยกไฟเขียวไฟแดงเขาทำเขาสบายเฉยแต่รถวิ่งขวาไขว่แล้วจะชนกันก็มี
นี่นะมันไม่งั้นก็จะไปชนคนบ้าไอ้รถมันวุ่นสี่แยกสมาขันธ์นี่เราไปเห็นเองเนี่ยโอ้เป็นอย่างนี้เองคนเรานี่เมื่อไม่มีสติแล้วก็เป็นอย่างนี้เองมีรถมันวิ่งมาสี่แยกนี่เราเข้าแล้วคนคนนั้นมันอยู่กงกลางซะด้วยนะจัดนั่นจัดนี่กระป๋องแตกผ้าขาดมันจัดนั่นใส่นี่จัดนี่ใส่นั่นเฉยไม่สนใจเอาใครแล้วรถมาทางไหนโหยุ่งกันใหญ่เลยเราก็ไปนั่นพอดีเลยถึงได้คือสติไม่มีสักอย่างเดียวแล้วอะไรก็ไม่มีความหมายคือสติควบคุมสตินี่เป็นสมมตินะสติปัญญาเป็นแต่สติธรรมดาถึงขั้นสติมหาสติมหาปัญญาเป็นสมมุติทั้งนั้นนะเครื่องใช้เครื่องซักฟอกอีกเรานี้ไม่ใช่ธรรมชาติแท้เป็นเครื่องกำกับเครื่องรักษาใจบำรุงใจจึงว่ามันมีสติทำอะไรให้มีสติปัญญาคือเครื่องรักษาเราเห็นได้ชัดก็คือว่าสติปัญญาเนี่ยตั้งแต่สติปัญญาขั้นในตัวมัดมันก็ทำงานของตัวเองตลอดฆ่ากิเลสเอาที่พื้นเพของกิเลสทำงานบนหัวใจสัตว์เป็นอัตโนมัติจะคิดจะปรุงเรื่องราวอะไรนี่จะกิเลสนำหมดเลยนำหน้าอยู่ทุกอิริยาบถกิเลสมันดันจิตให้เคลื่อนให้ไหวให้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่อย่างนี้เป็นประจำทุกตัวสัตว์มันนี่เรียกว่ากิเลสทำงานบนหัวใจสัตว์โดยอัตโนมัติของมันเราก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้แต่ก่อนเวลาเข้าไปตรงนั้นแล้วมันถึงรู้กันเองเริ่มตั้งแต่ฝึกหัดล้มลุกคุกคานไปฝึกจิตฝึกสติสำคัญมากนะฝึกเข้าไปสติก็ค่อยดีขึ้นตามรักษาจิตใจดีขึ้นโดยลำดับใจก็ค่อยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอารมณ์ที่เป็นภัยคือกิเลสไปโดยลำดับดูนี่ขึ้นเวทีถึงต้องได้ชัดเลยนะทำละซักว่าไปเรื่อยไปถึงขั้นมรสุมใหญ่ที่จะเอากันเอาเป็นเอาตายกันจริงๆนี่ฟังนะท่านทั้งหลายไม่เคยฟังอันนี้สงครามนี้จะไปอยู่กับกามกิเลสราคะตัณหาตัวนี้ตัวออกแนวลบกษัตริย์คืออวิชชาอยู่ในพระราชวังอันนี้ออกแนวลบกามกิเลสราคะตัณหาสุดเหวี่ยงเลยเดียวเวลาทำกองทัพทำเข้าไปรับกันมันถึงได้รู้กันชัดเจนเพราะว่าเรื่องสงครามในโลกนี้นี่อันนี้ตัวเป็นอันดับหนึ่งเลยราคะตัณหาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในหัวใจทำงานอยู่บนหัวใจออกแนวลบตัวนี้ออกตลอดเวลามหากษัตริย์คืออวิชชาที่นั้นอยู่ภายในพระราชวังอันนี้ตัวออกแนวลบ เอากันตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานซากันไปจนชำนิชำนาญมองไปที่ไหนมองดูคนดูสัตว์ดูนี่ไหนเป็นเดียวกันหมดเลยเรื่องอสุภะอสุภังมันชำนิชำนาญของมันหมุนติ้วที่จะขาดสะบั้นไปหมดนี่ปัญญามีอำนาจตีอันนี้ลงฟังให้ดีนี่แหละบนเวที ระหว่างกิเลสกับธรรมอยู่บนหัวใจแย่งนางงามจักรวาลใจนี่เมื่อเราทำมีกำลังก็ตีออกเรื่อยชำนาญจนกระทั่งนี่ท่านยังเขียนไว้ในตำราก็มีนะ
นี่มันก็เข้ากันได้ทันทีก็เดินทางสายเดียวกัน มันจะรู้ไปไหนทำของจริงอันเดียวกันทั้งนั้นแหละค้านกันไม่ได้คือถ้าท่านเดินภาวนาอยู่ในป่าท่านชำนาญในเรื่องที่ว่านี่ท่านกำลังเข้าขั้นนี้ชำนาญมองไปที่ไหนเห็นแต่โครงกระดูกไปหมดท่านชำนาญประจำโครงกระดูกต้องออกหน้าอันไหนที่เด่นกว่าเพื่อนอันนั้นต้องออกหน้าเรื่อยท่านกำลัง เดินจงกรมอยู่ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมานี่แหละทะเลาะกับผัวเข้าใจไหมทะเลาะกับผัวหนีจากบ้านมาผ่านมาท่านกำลังเดินจงกรมท่านมองไปผ่านไปท่านเป็นธรรมทั้งนั้นแหละพิจารณาเป็นธรรมหมดเลย ไม่นานนะก็เห็นสามีตามมา เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผ่านมานี่ไหมว่าโอ้ยนั่นก็พูดโกงไปโกงมาจริงๆนะ ไม่เห็นนะเห็นแต่กองกระดูกไปนี่ นี่ในตำรานั่นนี่นะคือท่านกำลังชำนาญมาก เห็นมองอะไรนี่เป็นโครงกระดูกไปหมดเลยทีนี้พอดีหญิงคนนั้นมาผ่านไปแล้วก็สามีเขาก็ตามมาเห็นผู้หญิงไม่เห็นแล้วเห็นแต่กองกระดูก ไปนี่ท่านว่างั้นนะเนี่ยในตำรานี่อ๋อนี่กำลังท่านชำนาญนี่มันเข้ากันได้ทันทีนะ ไปเห็นอะไรเป็นอันนั้นหมดเลยนี่แหละเรื่องของมีความคิดนะหลงเต็มเหนี่ยวแล้วก็ เวลาเต็มเหนี่ยวที่นี่เรื่องอสุภะอสุภังทั้งหลายในครอบโลกธาตุอยู่เนี่ยที่ปิดออกไปวาดภาพทางด้านธรรมะตีกิเลสลงก็ออกวาดภาพที่ฆ่ากิเลสตั้งแต่ก่อนกิเลสวาดภาพฆ่าธรรมะเข้าใจไหมเห็นอะไรสวยงามไปหมดรักก็เป็นโทษชังก็เป็นโทษไปหมดด้วยอำนาจของกิเลส ทั้งรักทั้งอย่างทั้งเกลียดทั้งโกรธเป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดมันทำงานทั้งวันที่นี่เวลาทำตีเข้าเดี๋ยวนี้เป็นทำไปหมดเลยเรื่อยไปถึงขั้นอสุภะอสุภังชำนิชำนาญมองไปที่ไหนนี่เป็นอันเดียวกันหมดเลยเป็นหลักธรรมชาติของสติปัญญาขั้นนี้ที่มันเราจึงไม่เรียก ว่า สติปัญญาขั้นนี้เป็นอัตโนมัติเรายังไม่เรียกขั้นชุนมุนในสนามรบบนเวทีคือหัวใจ มันหมุนกันติ้วชุนมุน นี่พออันนี้ทั้งหมดนี้นะที่รวมกันแล้วนะเรื่องอสุภะสุภังในโลกธาตุมีแต่ธรรมะวาดภาพออกหมดแต่ก่อนเป็นสุภาพสุภังของสวยของงามของดีอะไรทั้งรักทั้งชังเปื้อนไปบทเป็นเรื่องที่ออกทำงานทีนี้เวลาทำออกทำงานช้าล่างอะไรกลายเป็นอสุภะไปหมดทีนี้มองดูทั่วโลกธาตุเป็นอสุภะไปหมดนั่นนี่ละทีนี้เวลาทำมีกำลังมาก จากนั้นอสุภะทั้งมวลนี่รวมตัวเข้ามาเข้าสู่จิตใจหมดมารวมอยู่ที่จิตใจทีเดียวเลย เรื่องอสุภะทั้งหมดมีแต่ภาพของธรรมะนี่ออกไปวาดเพื่อแก้เจ้าของแต่ก่อนเป็นเรื่องกิเลสผูกมัดเจ้าของภาพอะไรเป็นเรื่องของกิเลสผูกมัดเจ้าของนั้นทีนี้เวลาธรรมะมีกำลังมาก ธรรมะออกวาดภาพทั้งแก้กิเลสฆ่ากิเลสออกไปที่ไหนเป็นอสุภะอสุภังไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลว่าอะไรเป็นไปหมดเลยเจ้าทีนี้ก็รวมทั้งหลายมันชำนาญมากแล้วมันก็ดึงเข้ามาเองนะ เรื่องอสุภะอสุภังทั้งหลายกำหนดดูเรื่องอสุภะทั้งหลายแล้วประมวลเข้ามาเกิดเข้าถึงหัวใจเลย พอเข้าถึงหัวใจแล้วอสุภะภายนอกทั่วแดนโลกธาตุขาดสะบั้นไปหมดเป็นตัวนี้เองเป็นอสุภะนั่นไม่มีอะไรเป็นอสุภะตัวนี้เองเป็นอสุภะก็ดีอสุภะก็ดีสุภะความสวยงามก็ดีไม่สวยงามก็ดีตัวนี้ทั้งนั้นพอจับตัวนี้แล้วปัดอันนั้นขาดสะบั้นไปหมดเหลือแต่อสุภะภายในปล่อยเลยทีนี้อสุภะภายนอกหมดนั่นอย่างนั้นจริงแล้วเคยคาดเคยคิดเมื่อไหร่ว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เวลามันเป็นตามความจริงแล้วไม่บอกมันก็เป็นไม่บอกมันก็เชื่อเองมันประจักษ์ในหัวใจเจ้าของ พออสุภะภายนอกขาดหมดแล้วรวมมาเป็นอสุภะเหล่านั้นเข้ามาเป็นเรื่องของจิตใจนี่กลืนไว้หมดเลยเข้ามาอยู่ที่นี่เลยอ๋อตัวนี้เองเป็นเหล่านั้นไม่ใช่ตัวไหนเป็นนี่นึกปัดแล้วเราพุกก็จับเอาทุกพระภายในนี่ฝึกซ้อมตรงนี้
อันนั้นขาดไปหมดแล้วยังเหลือตั้งแต่อสุภะอันนี้ตั้งขึ้นอยู่นี่ปั๊บพังกันลงที่นี่ตั้งพังลงที่นี่เรื่อยฝึกซ้อมจนละเอียดละเอียดละเข้าไปรวดเร็วเข้าไปเรื่อยจนกระทั่งเป็นแสงหิ่งห้อยภาพขึ้นมานี่พอเป็นตั้งขึ้นภาพดับปุ๊บจะพิจารณาเป็นสุภาอสุภะไม่ทันมันรวดเร็วขาดกระบั้นมีแต่เกิดดับยิบยับเกิดปั๊บดับพร้อมดับพร้อมมันก็มาฝึกซ้อมมาอยู่ภายในเรื่องภายนอกหมดแล้วนะนั่น นี่แหละเวลามันจะวนนี่แหละพออันนี้ขาดอสุภะอันนี้ขาดปึงออกไปจากนั้นนี่แหละราคะตัณหาขาดลงในจุดนี้เองที่มันกดมันถ่วงสัตว์โลกให้จมดิ่งอยู่ในวัฏวนกี่กับกี่กันมีอันนี้ทั้งนั้นกิเลสนี้ออกไปวาดภาพหลอกตัวเองที่เวลาทำตามวาดภาพแก้กันมาแล้วก็เข้ามาอยู่ภายในเป็นตัวนี้ทั้งนั้นนั่นนี้ก็ปัดทั้งนั้นออกราคะตัณหาขาดจากบ้านไปเลยนี่แหละนี่ท่านว่าท่านสำเร็จพระอนาคามีสำเร็จตรงที่อสุภะภายนอกอสุภะภายในเข้ากลมกลืนกันแล้วปัดอสุภะภายนอกออกหมดยังเหลือแต่อสุภะภายในฝึกซ้อมอสุภะภายในให้มีความเพียงกายคล่องแคล่วว่องไวเร็วขึ้นตั้งขึ้นภาพดับปุ๊บตั้งเวลาปุ๊บจะพิจารณาสุภะอสุภะไม่ทันเวลามันชำนาญพอแล้วพอแพบขึ้นนั้นขาดพร้อมกันนี่ฝึกซ้อมเข้าไปเรื่อยนี่ได้ระดับแล้วครับเรียกว่าราคะตัณหาขาดลงในนั้นแล้วถ้าว่าสอบได้แล้วตั้ง 50% ขึ้นไปนี่เป็นพื้นฐานแห่งอนาคามีวันนี้ขาดแล้วฝึกซ้อมวันนี้พื้นฐานอนาคามีจะก้าวขึ้นเรื่อย 50% 60% นี่หมายถึงผู้ที่ไปอย่างเชื่องช้านะที่ผู้ที่อย่างรวดเร็วรอบพึบหมดเลยทันทีเป็นขั้นตอนต่างกันนะ นี่ผู้ที่เดินไปโดยลำดับเป็นอย่างนี้แต่ได้เห็นชัดเจนมากนะผู้ที่เป็นไปอย่างเชื่องช้านี่เห็นชัดเจนมากละเอียดละออ ติดตั้งไปหมด จนกระทั่งอสุภะภายในนี่ก็เป็นหิ่งห้อยเท่านั้นตั้งขึ้นภาพดับพร้อมจากนั้นก็ว่างไปหมดไม่มีสุภะอสุภะไม่มีดับมีแต่ความว่างของจิตพอนิมิตสุภะอสุภะขาดไปจากจิตแล้วนี่เป็นอันดับสุดท้าย ของอนาคามีหมดเหลือแต่ความว่างของจิตมีมองไปที่ไหนจะดูอะไรเป็นสัตว์เป็นคนไม่ได้มันว่างไปหมดเลยนี่มันฝึกอยู่ภายในจิตจากนั้นกับที่นี่เข้าแล้วนั่นเข้าหาตัวกษัตริย์ละอวิชชาปัญญาสังขาราก็จะเข้าไปตรงนั้นตีภายนอกนี่แหละแล้วก่อนหนักอย่างหนักทีเดียว นี่แหละตั้งแต่ฝึกซ้อมไปนี่เรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติตอนชุลมุนวุ่นวายกับอสุภะอสุภังที่จะขาดกระบ้านกันในเบื้องต้นนั่นเป็นขั้นชุลมุนสำหรับเราให้เรียกเราไม่กล้าจะเรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติเป็นสติปัญญาขั้นชุลมุนขั้นที่เรียก ราคะตัณหาจะขาดจากจิตนี้เป็นขั้นชุลมุนพอขั้นนี้ขาดจากนี้สอบได้ระดับแล้วที่นี่เป็นขั้นอัตโนมัติฝึกซ้อมตัวเองฝึกซ้อมขั้นนี้เป็นอัตโนมัติอยู่ที่ไหนเป็นไปหมดฝึกซ้อมไปเรื่อยขาดไปละเอียดลงมันรู้อยู่ในใจนั่นแหละไม่ถามใครหากรู้อยู่ในใจพอจากนั้นมันก็สืบเข้าไปหาอวิชชาเกิดดับมาจากไหนดีชั่วสุขทุกข์สังขารตัวนี้ปรุงสังขารนี้เป็นเครื่องมือของอวิชชาท่านจึงเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเนี่ยอวิชชาเป็นต้นเหตุคือเป็นกิเลสตัณหาสังขารวิญญาณนามรูปไปเป็นเรื่องของกิเลสไปหมดพอนี้ดับปุ๊บซะนี่อวิชชายตะเววอเสจิสวิราคาย้อนหลังเข้ามาพอวิชาดับสิ่งทั้งหลายดับหมดเลยเข้านี่ปึ้งเลยนั่นหมด มีเรื่องสติปัญญาอัตโนมัติพูดได้ขั้นนี้เป็นอัตโนมัติแล้วเข้าละเอียดเข้าไปจะไปหาวิชานั่นเป็นมหาสติมหาปัญญาแล้วนะมันละเอียดละออซึมซาบเลยกิเลสนี่ไม่ได้ฟันป๊อกแป๊กนะขาดไปเลย ความละเอียดละออรวดเร็วของสติปัญญาขั้นนี้เรียกว่ามหาสติมหาปัญญาจากนั้นก็เข้าถึงอวิชชามหากษัตริย์พังมหากษัตริย์ลงแล้วเปิดโล่งหมดโลกธาตุไม่มีอะไรเหลือเลยท่านจะเรียกว่าอาโลโกอุดปาดิจ้าไปหมดเลย
ไม่มีขึ้นชื่อว่าสมมุติที่จะเข้ามาในนี้ไม่มีหมดจิตนี้เป็นวิมุตติล้วนๆแล้วไม่มีสมมุติคำว่าไม่มีสมมุติอันนี้จังทุกขังอนัตตาจึงหมดโดยสิ้นเชิงจะพิจารณาสุภาอสุภังอะไรไม่ได้ทั้งนั้นผ่านไปหมดแล้วไม่เอาเรียกว่าหมดนั่นท่านบทกรรมฐานท่านหมดอย่างนั้นกรรมฐานนั่นแหละคือตัวกิเลสขาดอันนี้ขาดจะบ้านแล้วกรรมฐานทั้งหลายสุภาอสุภะอะไรไม่มีเลยเหลือมีตั้งแต่ธรรมชาติที่ว่างเปล่าศูนย์เปล่าไปหมดเป็น วิชาวิมุตติล้วนๆแล้วหรือเป็นธรรมธาตุมหาวิมุตติมหานิพพาน สมมุติทั้งหลายไม่มีเพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เราเคยก้าวเดินเป็นทางก้าวเดินไปนี่ผ่านไปพอสิ้นสุดแล้วอันนี้ดับหมดไม่มีเหลือมีตั้งแต่ธรรมชาติที่ว่างเปล่าจากสมมุติตัวประการทั้งปวงเท่านั้นนี่ว่างนั่นทีนี้หมดเรื่องมันเห็นได้ชัดก็คือราคะตัณหานี่เป็นตัวที่กดท่วงมากที่สุดในบรรดากิเลสไม่มีอะไรเกินราคะตัณหาเป็นอันดับหนึ่งเวลารบกันกับตัวนี้เป็นตัวชุลมุนเอามากทีเดียวพอตัวนี้ขาดกระบั้นลงแล้วจิตนี้ไม่มีคำว่ากดท่วงลงมีแต่ดีดขึ้นเรื่อยนั่นท่านฝึกซ้อมท่านในขั้นอนาคามีได้ระดับฝึกซ้อมไปจิตนี่เบาหวิวขึ้นเรื่อยละเอียดไปเรื่อยให้ลงไม่มีกิเลสมีแต่ดึงลงพอนี่ขาดกระบั้นลงไปแล้วความดึงลงหมดมีแต่ความขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนสำลีขึ้นบนอากาศเรื่อยเข้าถึงจุดวิชาฟาดวิชาขาดสะบั้นลงไปหมดที่นี่สมมุติทั้งมวลในโลกธาตุนี้หมดโดยสิ้นเชิงภายในจิตดวงบริสุทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นจึงว่าท่านพูดถึงขั้นนั้นแล้วจึงว่าไม่มีกรรมฐานพูดในกงๆนี่เลยเพราะกรรมฐานก็เป็นสมมุติอันนั้นผ่านไปหมดแล้วหมดโดยสิ้นเชิงทีนี้เรื่องกองทุกข์ไม่มีประจักษ์แล้วกองทุกข์ที่เด่นชัดที่สุดคือราคะตัณหาตัวนี้ขาดลงไปแล้วจิตดีดขึ้นแต่ก่อนอันนี้ดึงลงนี่พออันนี้ขาดแล้วอันนั้นดีดขึ้นนี่พอถึงอวิชชาพังอวิชชาแล้วผางไปหมดไม่มีอะไรเหลือไม่มีคำว่าขึ้นว่าลงเรื่องกรรมฐานเป็นทางสายทางเดินมาหมดโดยสิ้นเชิงนั่นจิตที่ถึงวิมุตติถึงอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไปถามใครพูดสาธุกันทันทีเลยแม่บุญเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไปทูลถามของจริงอันเดียวกันไม่ค้านกันนั่นเท่านั้นเองจิตก็เป็นนักรู้ธรรมก็กับจิตก็เป็นอันเดียวกันแล้วเป็นอันเดียวกันหมดหาที่ค้านกันของอันหนึ่งหาที่ค้านกันไม่ได้ถ้าสองมีค้านมีคู่แข่งกันถ้าหนึ่งแล้วไม่มีอะไรค้านไม่มีอะไรแข่งธรรมชาติธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันแล้วไม่มีคำว่าค้านกัน นี่พูดถึงเรื่องภาคปฏิบัติให้ท่านทั้งหลายฟังถอดออกมาจากเวทีขึ้นบนเวทีฟัดกันเป็นของฝึกได้จิตถ้าฝึกไม่ได้พระเจ้าสาวกทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้นะต้องอาศัยการฝึกหนักเบาก็เอาฟัดกันไปฟัดสุดท้ายก็ค่อยคล่องตัวจนกระทั่งถึงกิเลสโผล่ไม่ได้ขาดกระบั้นไปเลยนี่ก็เป็นอัตโนมัติมันจะตั้งใจว่าจะฆ่ากิเลสนะความรวดเร็วของอัตโนมัตินั่นมันเป็นเองขาดกระบั้นจนกระทั่งกิเลสไม่มีอะไรแล้วขาดกระบั้นไปหมดเรียกว่าอาโลโกอุดปาดิสว่างจ้าขึ้นหมดเลยทีนี้หมดขึ้นชื่อว่าสมมุติทั้งมวลก็เหลือแต่ธาตุแต่ขันธ์ส่วนที่ยังเหลืออยู่กับธาตุกับขันธ์หมดไปแล้วจากจิตโดยสิ้นเชิงคือจิตที่บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับขันธ์แม้ขันธ์จะมีอะไรขันธ์มีอยู่ตามธรรมชาติของขันธ์เช่นชอบอันนั้นไม่ชอบอันนี้อันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอยู่ในวงขันธ์นะไม่ได้ออกจากนี้ไปหากรู้อยู่ในตัวเองนั่นแหละมันเป็นของมันเองอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นน่ารักอันนี้น่าชังอยู่ในวงขันธ์น่ารักเพียงเท่านั้นแหละชังก็เพียงเท่านั้นไม่เลยนั่นไปจะปฏิเสธไม่ได้นะมันมีอยู่นั่นเข้าใจไหมนี่เรียกว่าสมมุติในขันธ์ที่แสดงตัวนั้นจิตที่เป็นจิตวิมุตติรับผิดชอบดูนั้นอะไรแสดงขึ้นมาในขันธ์รู้หมดธรรมชาตินั้นไม่มาเกี่ยวข้องเป็นหลักธรรมชาติของตัวเองนี่คือจิตที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์แล้วเท่านั้นล่ะไม่ต้องหาใครมาเป็นพยานพูดและสาธุทันทีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามท่านหาอะไรความจริงเป็นเดียวกันค้านกันไม่ได้ไม่มีทางค้านกันเรายอมรับเราแล้วพระพุทธเจ้ากับวันนี้ก็อันเดียวกันเนี่ยค้านกันได้ที่ไหน
นั่นแหละการปฏิบัติภาวนาทำพระพุทธเจ้านี้เลิศเลยสอนโลกให้สุดยอดเลยนะไม่มีผิดมีเพี้ยนกำหนดพิจารณาไปอะไรรู้ตรงไหนพระเจ้าสอนไว้หมดไว้เปิดทางไว้หมดเป็นแต่เพียงว่าเรายังไม่รู้ก็ค่อยก้าวเดินไปตามที่ท่านสอนไว้ก็ไปก็เจอไปยอมรับไปเรื่อยๆเราก็ต้องถึงสิ้นสุดวิมุตติแล้วหมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละพุทธศาสนาให้ท่านไหนได้จับเอาไว้นะนี่ออกมาจากเวทีคือบนหัวใจนี่มีกิเลสกับธรรมฟัดกันเพราะนั้นขาดลงไปแล้วเป็นธรรมล้วนๆไปในหัวใจกับธรรมเป็นเดียวกันไม่มีที่ค้านกันเลยเป็นอย่างนั้นที่นี่ต่อปั๊บลงไปนี่ถึงพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลยอันเดียวเท่านั้นถึงกันหมดเลยแล้วจะไปถามมาพระพุทธเจ้าที่ตรงไหนอันนี้กับอันเดียวกันแล้วนั่นแหละสำหรับเป็นอันเดียวกันผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นละหดเห็นอันนี้เองไม่ต้องไปถามหาองค์ไหนอีกแล้วนั่นนี่แหละธรรมเลิศอยู่ที่ตรงนี้ทีนี้อดีตอนาคตที่เป็นสมมุติทั้งหมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอดีตผ่านมาแล้วเป็นยังไงไม่ไปยุ่งอนาคตที่ไปข้างหน้าเป็นยังไงไม่ยุ่งปัจจุบันก็หมดปัญหาแล้วยุ่งหาอะไรเนี่ยมีหนำซ้ำปัจจุบันก็เป็นสมมุตินั่นธรรมชาติแล้วไม่สมมุติเข้ากันได้ยังไงนั่นเอากันจำเอานะนี่เราจวนจะตายแล้วเปิดให้ฟังทุกคนเปิดออกมาอย่างไม่โศกทานนะแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวนี้ก็มีแต่หลวงตาบัวคนเดียวพูดวอกนี่องค์ไหนใครใดจะมาพูดก็ไม่เห็นมีพูดท่านรู้ท่านก็รู้อยู่เฉพาะท่านตามนิสัยวาสนาของผู้ที่จะนำออกทำประโยชน์ให้โลกมากน้อยเป็นตามนิสัยวาสนาความบริสุทธิ์เหมือนกันหมดแต่การแสดงออกที่จะทำประโยชน์ให้โลกต่างกันนะไม่ได้เหมือนกันผู้มีอำนาจวาสนากว้างขวางไปท่านก็ทำประโยชน์ให้โลกได้อย่างกว้างขวางไปเรื่อยๆผู้ที่พอตัวอยู่จะพอตัวแล้วขั้นก็อยู่ของท่านไปเช่นอย่างพระอัญญาโกณัญญาท่านบรรลุธรรมก่อนใครทั้งหมดนี่นะแล้วเวลาท่านบรรลุธรรมแล้วท่านก็ไม่ได้สอนใครก็มีหลานชายคนเดียวพระปุณณมันตานีบุตรเป็นธรรมกถึกเอกอันนี้นี่หลานชายของพระอัญญาโกณัญญาก็รู้ว่าพระปุณณมันตานีบุตรนี่ก็ไม่ใช่พระอัญญาโกณัญญาสอนด้วยซ้ำนะต้องบอกว่าหลานชายท่านเป็นธรรมกถึกเอกตรงนี้เลยแล้วถึงเวลาที่จะไปนิพพานท่านไปอยู่กับอะไรสัทธันตสะอะไรตั้ง11 ปีพวกโขงช้างหลายอุปถัมภ์ประทานช้างก็เป็นช้างโพธิสัตว์อุปถัมภ์ประทานดูแลท่านถึงการเวลาแล้วท่านก็ออกมา นี่ท่านลูกท่านแล้วออกมาทูลลาพระเจ้าจะไปนิพพานภาษาเราเรียกว่ามาทูลลาตายท่านออกมาแล้วพระเนรหนุ่มน้อยอย่างพระเนรวัดป่าบ้านตาดตาใสเหมือนตาแมวเหมือนพระเนรวัดป่าบ้านตาดนี่แหละท่านเห็นท่านมาท่านอยู่ในป่าจะเดินไปหาแก่นคนงกระหนุนที่ไหนมาย้อมเขาก็ย้อมโดยดินแดงผ้าจีวรท่านแดงโล่ออกมาเขาท่านอยู่ในป่าท่านออกมาทูลลาพระพุทธเจ้าพวกพระเนรตาใสแป๋วมันตาแมวก็นั่งดูฟังนั่นลำพึงในใจหลวงตานี่มาจากไหนคงคิดไปอย่างนั้นนะ พอมาทูลลาพระเจ้าเสร็จแล้วลงจากพระเจ้าไปแล้วก็พวกพระเนรตาใสเหมือนตาแมวก็ลุมก็ถามว่านี่เป็นหลวงตามาจากไหนมองดูสีผ้าเหมือนสียักษ์อย่าพูดอย่างนั้นนั่นเห็นไหมพูดเดียวถ้าเป็นหลวงตาบัวตีป่าก่อนถึงจะบอกเขาใจไหมแต่นี่ท่านยังว่าอย่าพูดอย่างนั้นนะนี่พี่ชายใหญ่ของเธอทั้งหลายพระอัญญาโกณัญญาเป็นปฐมสาวกของเราสาวกนี่เธอมาลาไปนิพพานว่างั้นนะมาล่าเราจะว่าสียักษ์สีผีอะไร อย่างนั้นนะแต่นี่ก็พอรู้เรื่องแล้วก็ตัวสั่นป่านนี้ยังสั่นอยู่เลยมั้งพวกนั้นรู้เรื่องว่าท่านเป็นพระอัญญาโกณัญญานี่ถึงเวลาท่านก็มาลาไปเลยไปอย่างนั้นองค์นี้ท่านก็ไม่ทำประโยชน์ที่ไหนมากแต่พวกเทวบุตรเทวดาปฏิเสธไม่ได้นะไม่ได้ทำให้มนุษย์ก็ทำให้เทวบุตรเทวดาพวกสัตว์พวกอะไรเช่นช้างเป็นต้นนะท่านก็ทำไปแบบหนึ่งของท่านตามนิสัยของท่านเองท่านก็ไม่กว้างขวางแต่อีกองค์อื่นเช่นพระสารีบุตรโมคคัลลาที่กระเทือนทั่วแดนชาวพุทธเรานั่นนิสัยวาสนาอำนาจ
บุญญาภินิพพานต่างกันทำประโยชน์ได้มากน้อยต่างกัน ทั้งที่ความบริสุทธิ์เหมือนกันเข้าใจไหม ความบริสุทธิ์นั้นท่านบอกว่าเสมอกันไม่มีรายใดยิ่งหย่อนต่อกัน แต่นิสัยวาสนาที่เป็นเครื่องประดับในเวลาที่ทำความปรารถนาไว้ตั้งแต่บำเพ็ญอยู่นั่นแหละสมมุติว่าสำเร็จแล้วขอให้มีนิทาแต่ดานุภาพมีวาสนาไปทางนั้นพอสำเร็จแล้วก็เป็นไปตามนั้นต่างๆกันเพราะงั้นบรรดาพระสาวกถึงจะบริสุทธิ์ก็ตามนิสัยวาสนาจะทำประโยชน์ให้โลกได้กว้างแคบต่างกันมีอย่างนี้เองก่อนความบริสุทธิ์เสมอกันหมด วันนี้ไม่ทราบว่าพูดเรื่องอะไรมาจนกระทั่งถึงป่านนี้เอาแล้วมั้งเอาขนาดพอแล้วนะเอาละอะไรมาพูดอะไรไม่พูดอะไรก็ไม่พูดแหละเอาวางนะไหนเอานี่ไปวางนั่นเอาไปตั้งอันนี้จะให้พวกนี้ยังไม่ได้ให้อ้าวฮะ บทประพันธ์ของท่านอาจารย์มั่นที่เป็นบทประพันธ์นะคะก็ประพันธ์ที่ในสมัยที่ท่านเป็นพระนาคามีเพราะว่ามีต้นจิตปลายจิตมีท่านพูดถึงต้นจิตปลายจิตแล้วก็พูดถึงว่าไม่ไปไม่มาแล้วแต่ไม่ได้พูดถึงอยู่มันยังอยู่ในจิตเหมือนเป็นธรรมะ เนี่ยอะไรนะ เพราะท่านประพันธ์บทประพันธ์นี้ก่อนที่จะขึ้นไปเชียงใหม่เราไม่ค่อยได้อ่านแล้วหรือประพันธ์ท่านไม่ค่อยได้อ่านมีแต่ได้ฟังเวลาอยู่เฉพาะกับท่านคุยกันพระองค์หนึ่งสององค์คุยกันเฉพาะอันนี้ละเอียดละออมากคุยกับท่านคนนั้นส่วนบทประพันธ์เราไม่ได้อ่านแต่พูดซอกแซกซิกแซกเราอยากจะพูดว่าไม่มีใครเกินน้องตาบัวละนาว่างั้นเลยมันซอกแซกซิกแซกไปได้หมดถามระวังด้วยนะถามไม่ดีเดี๋ยวสอกกลับเลยหน้าผากแตกนะต้องระวังด้วยอย่างนี้เราพูดกับท่านโดยเฉพาะเนี่ยโอ้ยกว้างขวางเวลาท่านพูดด้วยความละเอียดละออของท่านที่จะก้าวหลุดพ้นท่านเล่าให้ฟังหมด แต่เราก็มาเผลอแต่อันเดียวนั่นแหละเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นท่านเคยไปบำเพ็ญทั้งกลางคืนกลางวันเป็นต้นไม้ที่มีใบหนาชุ่มเย็นมากท่านบอกท่านไปบำเพ็ญอยู่นั้นทั้งกลางวันกลางคืนวันนั้นท่านเป็นนั่นอยู่ที่นั่นแล้วต้นไม้ต้นนั้นชื่อว่ายังไงนี่เราไม่ได้ถามเสียท่าตรงนี้แล้วไปติดใจในธรรมจะมากต่อว่าเลยลืมต้นไม้ไปทีนี้พอมาเรียนได้ทีหลังมันสายเกินการแล้วเลยไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นคืออะไรคือต้นไม้ต้นชื่อว่าไงที่ท่านได้สำเร็จนั้นนะผมตีถวาย50 ดอลครับฮะ50 ดอลครับมีปัญหาครับปัญหาอะไรอีกมันยุ่งพอแล้วเนี่ยมันขายแล้วเนี่ยแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าจะย่อเอาใจความจะย่อเราไม่พูดมากฟังจะย่อเอาแป๊บเดียวอันนี้ค่ะนูกำลังเดินจงกรมแล้วก็มันรู้สึกทำไมมันแปลกอย่างนี้นะรู้สึกจงกรมเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาแต่ว่าเสียงฟังคุณเอิญพูดฟังได้แล้วก็ฟังสัตว์อะไรฟังแต่ว่าแล้วก็อยู่ข้างในทำไมข้างในไม่มีเสียงแล้วพอมันไม่มีใครพูดไม่มีใครคิดมันไม่มีคุณมันไม่มีใครที่ข้างในค่ะแต่ว่าหลังจากจ้องความเสร็จแล้วก็มีอีกมันความรู้มาอีกทำไมเมื่อกี้นี้ไม่มีใครเลยไม่มีคุณคิดไม่มีคุณพูดมันไม่มีเจ้าของค่ะงานเหรอครับแล้วก็พูดไปหมดแล้วจริงๆแล้วจะให้มางมเงาพูดอะไรเอาละไปเอาครั้งแรกเอาละไปพอที่เกิดขึ้นนี่ก็ครอบไปหมดแล้วตัดไปเนี่ยเรื่องไม่มีพิมพ์ไทยเขาลงจะให้อ่านไหมครับฮะพิมพ์ไทยหนังสือพิมพ์ไทยเขาลง
เขาบอกว่าไง ก็ให้อ่านก็จะ เรื่องสกปรกเอาว่า ไม่ก็เรื่องสมณศักดิ์ ฟัง หนังสือพิมพ์ไทยประจำวันนี้นะครับ เรื่องสมณศักดิ์สมณเสกที่ยังไม่จบ เอาว่าไป มาเรื่องสมณศักดิ์สมณเสกกันต่อ เรื่องนี้ก็ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์เสียบ้าง คนเลวก็จะเหิมเกินไปกันใหญ่ เรื่องนี้พระผู้ใหญ่ท่านรู้อยู่เต็มหัวอก แต่พระเดชพระคุณท่านพูดไม่ได้ จะทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะมีศีลาจารวัตรเป็นกรอบบังคับ ดังนั้นผู้ที่เป็นมรรคนายกเท่านั้นที่จะต้องออกมาทำหน้าที่แทนพระเจ้าพระสงฆ์เพื่อให้ผู้ที่คิดไม่ดีทำไม่ดีต่อพระศาสนา และถวยเทพเบื้องบนจะได้เกิดความละอายใจกันบ้างคำว่าฮิริโอตปะไม่ได้เกิดกับคนเร็วๆเหล่านี้ได้หรอกต้องกระเทาะเปลือกออกสดๆให้ได้เห็นกันซะบ้างมันถึงจะสะสม อย่างเมื่อวานนี้มีคนใจบาปไปร่วมในการจัดโผ ชักอะไร จัดโผสมณศักดิ์พระนะครับ เอาว่าไป เขาคนนี้นอกจากจะมีผลประโยชน์ด้วยแล้ว ยังทำหน้าที่เลียแข้งเลขาท่านผู้นำในภาครัฐบาล ดังจะเห็นได้ว่าผู้ที่มีรายชื่อพระหลายรูปได้เลื่อนสมณศักดิ์ซึ่งพระเหล่านี้ล้วนแต่มีผลต่อคะแนนเสียงของรัฐบาล กับพระอีกรูปหนึ่งผู้มีส่วนได้เสียกับการขายที่ดินของวัดให้คนมีเงินแล้วนำไปจัดสร้างสนามกอล์ฟชื่อดังพระรูปนี้กำลังถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐฟ้องร้องเป็นคดีค้างคาอยู่ในศาลทางราชการก็ฟ้องว่าพระรูปนี้ได้กระทำการบุกรุกที่ดินของทางราชการเป็นข่าวเฉาโฉไปทั้งบ้านทั้งเมืองแต่เจ้าคนชั่วกลับได้เอาใจเจ้านายโดยการเสนอชื่อพระรูปนี้ให้ได้เลื่อนสมณศักดิ์กับพระอีก2 รูปก็เช่นกันมีหลักฐานอยู่ทนโทษว่าเป็นผู้บงการให้พระภิกษุสามเณรก่อเหตุร้ายในพุทธมณฑลมีการวางแผนให้คนฆ่าคนส่งเสริมให้ญาติโยมก่อการทำร้ายร่างกายกันในพุทธฐานแต่กลับได้รับการเสนอชื่อเลื่อนสมณศักดิ์แต่งหน้าพระที่มีผลงานดีเด่นรูปอื่นๆแล้วจะมาให้คนเขาเรียกว่าสมณเสกได้มาจากสมณะมันนี่นี้ได้อย่างไรในเมื่อพระที่ดีๆกว่าก็ยังมีอีกมากมายทำไมท่านจึงไม่ได้รับการเสนอรายชื่อให้เลื่อนสมณศักดิ์ขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเจ้าพระคุณวิสุทธิโสพลเจ้าคณะจังหวัดนครนายกพระคุณเจ้ารูปนี้ได้สร้างพระเนนให้ได้รับปริญญาตรีโทเอกจนได้เป็นเจ้าคุณนั่นเจ้าคุณนี่แต่ก็ได้เป็นเจ้าคณะปกครองในระดับนี้ตั้งมากมายไก่กองซึ่งในอดีตที่ผ่านมาพระคุณท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นถึงรองอธิการบดีแห่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพอมาถึงวันนี้พระรุ่นลูกรุ่นหลานพระลูกศิษย์รุ่นต่างๆกับพากันได้ดิบได้ดีได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณนั่นเจ้าคุณนี่โดดข้ามหัวพระคุณท่านไปเป็นแถวยังปล่อยให้พระคุณท่านดักดานอยู่ในชั้นสามัญอยู่อย่างนั้นว่าก็ว่าเถอะในวันที่พระฝ่ายมหานิกายนับเป็นหมื่นรูปได้เข้าไปกราบนมัสการให้กำลังใจสมเด็จเกี่ยวจนแน่นเอียดพระอุโบสถวัดสะเกษพระคุณเจ้าเหล่านั้นเข้าไปเสนอหน้าจนได้ดิบได้ดีขึ้นมาก็เพราะใครหากไม่ใช่เพราะท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิโสพลรูปนี้ไม่เป็นเพราะท่านหลบหน้าหลบตาไปอยู่ด้านหลังหรอกหรือไม่เป็นเพราะท่านมีฮิริโอตปะมีความละอายใจดอกหรือท่านจึงไม่ได้ออกมาเสนอหน้าให้ได้เห็นชื่อนามของพระคุณท่านจึงได้ตกไปจากบัญชีรายชื่อที่เลื่อนสมณศักดิ์สิทธิ์ของพระคุณท่านเกือบจะรุ่นสุดท้ายก็ยังได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ให้ขึ้นเป็นชั้นเทพในคราวนี้ด้วยซ้ำผมทำนายไว้ล่วงหน้าไม่มีผิดบอกไว้ก่อนแล้วว่าการประชุมมหาเถรสมาคมนัดนี้จะมีม็อบพระจำนวนมากเข้ามาลอกเลียนแบบเลื่อนแบบพฤติกรรมการเสนอหน้าถ้ารูปไหนเสนอหน้าออกมาให้เห็นบ่อยๆเรื่อยๆรูปนั้นแหละที่มีสิทธิ์จะได้รับการเลื่อนชื่อเลื่อนสมณศักดิ์ในคราวหน้า
เป็นพฤติกรรมที่ลอกเลียนแบบมาจากชาวโลก อย่ามาอ้างเลยว่าที่พากันเข้าไปตั้งแถวเชียร์ในพุทธมณฑลนั้น เป็นการทำสามีจิกรรมต่อพระผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาครูปัชชาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนให้ท่านเหล่านั้น ไปแสดงสักการะในเทศกาลเข้าพรรษาเยี่ยงนี้หรือเวลาเขาจะกราบแสดงสามีจิกรรมเขาถือและกระทำกันในเฉพาะพระอารามนั้นไม่ใช่หรืออย่าเห็นแก่ยศลาภสักการะให้มากนักประเพณีวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาจะไม่มีเหลือให้ตกถึงลูกหลานในการข้างหน้านอนหนูแก้วจบครับคำนั้นแหละที่จะฟังมีจะเรื่องมุ่ยเรื่องพูดว่านี่สุดท้ายมหาเถรสมาคมเราจะเป็นแหล่งใหญ่แห่งพูดใหญ่อยู่ในนั้นหมดเลยนะจำไม่ดีนะคำนี้นะมหาเถรสมาคมมสเลยเป็นแหล่งใหญ่ของมหาโจรคือต้นศาสนากันแหละว่าอย่างนี้เลยเราไม่มีความหมายอะไรเลยเป็นแหล่งมหาโจรอยู่ในจุดนั้นทีเดียวไม่มีใครเคารพนับถือบรรดาผู้มีศีลมีธรรมเคารพไม่ลงถ้าเป็นพวกพูดแล้วเสริมกันขึ้นทีเดียวเข้าใจเลยเหรอเอาละพอไม่พูดมากพูดมากเลยมันเรียนมาด้วยกันมันรู้มาด้วยกันหมดมารอกันได้เหรอเอาละไปแล้วเร็วมากเวลานี้ศาสนากำลังเร็วมากยกกองมูดกองพูดขึ้นเป็นทองคำมันจะเป็นได้ยังไงกองมูดกองพูดยกขึ้นไปไหนก็คือพูดอยู่นั่นแหละเข้าใจไหมมาหาปั้นกันขึ้นปั้นหาอะไรหัวใจมีแต่ไฟมันเอานี่มาประดับเลยกิเลสหลอกหัวใจเป็นไฟท่านผู้ทรงทรงทำหัวใจท่านเย็นฉ่ำตลอดนั่นใครจะว่าอะไรท่านเฉยเหมือนหมาปล่อยหำเข้าใจไหมไปแล้วที่นี่นะตัวยุ่งอยากได้พอมันยังมายุ่งอะไรไอ้บอลเราก็ลืมมาแล้วเราก็ยอมรับเราก็ลืมไปเอาให้พรยอมรับให้พรไม่เถียงละเราลืมอิจิตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจจตุสาเพภูเรนตุสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวาทานเตอายุวันโนสุขังภาลังส่วนกรรมฐานเรามีใครไปเสนอหน้าขอสมณศักดิ์บ้างล่ะไม่มีครับไม่มีเหรอแสดงว่าหลวงตาบัวนี่อาภัพมากไม่มีลูกศิษย์ลูกหาไปเสนอขอสมณศักดิ์เลยมันแสดงว่าหลวงตาบัวนี่อาภัพวาสนามากเอาละพอไปละหมากปูไหมครับหมากปูเอาไหมครับเอาไปละเอาไปนี่ยังไม่ได้ให้นานเอาได้เนี่ยมองเห็นนี่เอานานอีอ้วนมึงเอาจ้ะเนี่ยเอาก็เรียกอะไรก็เรียกมาหมดแล้วก็ยังเหลืออีอ้วนใจไหมไปซะมึงอ่ะนี่น่านอะไรนี่มึงหน้าผากแตกเลยไปละน้องวันนี้ก็จะยุ่งวันนี้ยุ่งทั้งวันเราไม่ได้ยุ่งแล้วมีแต่สั่งส่วนใหญ่ๆไว้หมดเรียบร้อยแล้วให้พระเอาไปแจ้งเองให้เราวินิจฉัยให้ควรอันนั้นมาชี้อย่างไม่ได้นะเราจะเอาตัวจุดใหญ่ๆมาชี้แจงมาบอกให้ปฏิบัติอย่างนั้นกับสมบัติอย่างนั้นเท่านั้นพอยกตัวอย่างเช่นกองสมบัติที่เขามาทำบุญนี่เฉพาะอย่างยิ่งคือปัจจัยตั้งแต่วันท่านปัญญามรณภาพมาได้เงินเท่าไหร่ให้ลงจะบัญชีไว้หมดเข้าเป็นประเภทของศพเนี่ยทีนี้ในงานศพนี่แหละเริ่มวันเป็นงานศพปั๊บนี่ก็คัดเข้านี่หมดเลยจำนวนสมบัติเหล่านี้เอาไว้เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยเท่านั้นนะทีนี้ให้พระนำสมบัติเหล่านี้ออกพิจารณาเป็นปัจจัยชัยทานเข้าใจไหม
แก่พระทั่วไปหมดในแง่หนักเบามากน้อยอย่างไรเป็นเรื่องของพระพิจารณาเองนะแล้วส่วนทายทานที่ได้มาน้อยนี้แจกให้หมดเลยทายทานอะไรตามวัดต่างๆแจกให้หมดนี่แล้วบอกเพียง2 จุดเท่านั้นเองนอกนั้นไม่ยุ่งท่านจะจัดการตามนั้นเองมีเท่านั้นก็ไม่ยุ่งจริงๆขี้เกียจยุ่งนะอันนี้ส่วนปัจจัยที่ว่านี่หากมันขาดเหลืออะไรอีกที่ได้เหล่านี้ไม่พออย่างนี้ก็อยู่ในเราเป็นผู้รับผิดชอบอีกเราจะเอาที่อื่นเข้ามาหนุนกันทันทีเราก็อันนี้เราก็สั่งไว้แล้ว ส่วนอยู่ในวงนี้เอาจัดให้เต็มเหนียวแล้วก็บอกส่วนที่มันนอกเหนือจากนี้เรายังไม่พอแล้วค่อยมาบอกเราจะพิจารณาอีกทีหลังก็คือเรามีอะไรเราจะไปหากลวยออกมาเข้าใจไหมก็หมายก็ว่างั้นให้เก็บเราไม่มีอะไรมาเก็บภายในหัวใจเราพูดจริงๆเอาละพอนู่นน่ะ9 โมงกว่าแล้วเมื่อวานนี่ก็เอาไปโน่น เมื่อวานนี่ไปบึงการให้เยอะนะเมื่อวานเพราะเราตั้งใจจะไปสงเคราะห์น้าไม่ได้ไปเมื่อวานจึงไปได้ให้เครื่องมือ5 เครื่องเมื่อวานเท่านั้นแหละกับของที่เอาไปเต็มรถแน่นเอียดเลยจ้ะเป็นอย่างนั้นนะหลวงตาไปไหนรถก็พังละ มันเป็นอยู่ในหัวใจนี่ทำประโยชน์แย่ไม่เป็นถ้าลงมีแล้วทุ่มเลยไม่มีอยู่เฉยถ้ามีแล้วฟัดเลยอย่างนั้นเอาละไปละจริงเนี่ยมีอะไรก็ทำกันเถอะเราไม่ยุ่งกับใครแล้วเราไปสบายอยู่สบายของเราพอ